องวอลไม่เอานะน้องวอลอย่าเอารูออกมานะลูกเดี๋ยวมันไม่ร้องนะเดี๋ยวมันไม่ร้องนะน้องวาวเดี๋ยวมันจะไม่ร้องนะลูกไม่เอา